หลวงปู่วัดท่ามะโอพระอาจารย์ธรรมานันทมหาเถระท่านเป็นใครทำไมวัดพม่าเล็กๆในจังหวัดลำปางจึงได้รับเกียรติอย่างสูงสุดจากอดีตสมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรยานสังวรได้มาให้เกียรติเป็นองค์ประธานในการแจกประกาศนียบัตรบาลีใหญ่หรือบาลีไวยากรณ์ใหญ่ณวัดท่ามะโอตำบลเวียงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดลำปางหลวงปู่ท่านมีประวัติชีวิตและการศาสนาอย่างไรท่องจำบทสวดอะไรศึกษาคัมภีร์อะไรบ้างจึงสามารถสอนและมีลูกศิษย์ที่มีความรู้มากมายทั้งภิกษุและกราวาสจนถึงปัจจุบันและเป็นที่แน่นอนบทสวดและคัมภีร์ทางด้านพระพุทธศาสนาเหล่านี้อีกทั้งคัมภีร์เหล่านี้ล้วนมีเนื้อหาหลายร้อยหน้ากระดาษในแต่ละเล่มทีนี้เราลองติดตามชีวประวัติของหลวงปู่วัดท่ามะโอพระอาจารย์ธรรมานันทมหาเถระไปพร้อมๆกันชีวประวัติพระอาจารย์ธรรมานันทมหาเถระท่านเกิดที่หมู่บ้านตาสีอำเภอเยซาโจจังหวัดปาคุกกูในวันเสาร์แรม14ค่ำเดือน1พศ2463ตรงกับวันที่8มกราคมพศ2463เป็นบุตรของนายโพตินางหน่วยยิซึ่งเป็นผู้สร้างวัดในหมู่บ้านของท่านเองท่านมีพี่น้องอยู่4 คนและเป็นลูกอันดับ3ในบรรดาพี่น้องชายทั้ง4 คนนั้นในวันที่20มิถุนายนพศ2470เมื่อท่านอายุได้7 ขวบบิดามารดาของท่านนำไปฝากพระยาณเถระซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดตรงทัดหมู่บ้านตาสีนั่นเองได้เล่าเรียนหนังสือต่างๆเริ่มต้นแต่ชั้นอนุบาลประถมเป็นต้นมาจนถึงบทสวดมนต์ต่างๆคือพระปริตรทั้ง11 สูตรคัมภีร์นมการะคัมภีร์โลกนิติชัยยมังคลคาถาจินนบัญชรทั้งภาคบาลีและภาคแปลด้วยรวมทั้งโหราศาสตร์ต่างๆที่ใช้ตัวเลขเป็นภาษาบาลีอันเป็นวิธีการเรียนสมัยดั้งเดิมของพม่าเมื่อท่านอายุได้14 ปีได้บรรพชาเป็นสามเณรโดยมีพระวิจารินทะเป็นอุปัชฌาจารย์ได้รับฉายาบาลีว่าธรรมานันทะสามเณรธรรมานันทะได้ท่องจำนาสนะทันถกรรมเสขียวัตรและขันธกวัตร14 อย่างได้ตั้งแต่ยังเป็นเด็กวัดอยู่หลังจากบวชเป็นสามเณรแล้วพระอุปัชฌาจารย์จึงได้ให้ท่องจำกัจจายนสูตรรวมทั้งคำแปลตามคัมภีร์กัจจายนสุตตถะและสอนคัมภีร์กัจจายนสังเขปให้ด้วยหลังจากนั้นท่านได้ย้ายไปวัดปัตตปินดิการามซึ่งอยู่ในตัวอำเภอเยสโจได้ศึกษาเล่าเรียนคัมภีร์ต่างๆคือพาลาวตารกัจจายนะสัทธนีติสุตมาลาอภิธรรมมัทธสังฆะทเวมาติกาขุทธสิกขากังขาวิตรณีและพระวินัยปิฎกในสมานะของพระอุตตรมหาเถระเจ้าอาวาสวัดปัตตปินดิการามเมื่อท่านอายุครบ20 ปีได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในวันที่23พฤษภาคมพศ2483โดยมีท่านอาจารย์สุชาตะซึ่งเป็นศิษย์ท่านอาจารย์อุตระเป็นพระอุปัชฌาย์ณพัตตาสีมาวัดยองเกนตาจังหวัดมองลำไยจุนมีโยมอุปัฏฐากถวายอัฐบริขารคือนายพระนางเสงมายะอยู่ที่บ้านเลขที่20ถนนสีจังหวัดมองลำไยจุนหลังจากอุปสมบทแล้วท่านอาจารย์อุตระเจ้าอาวาสวัดปัตตปินทิการามได้ส่งท่านไปเรียนพระปริยัติธรรมต่อในสำนักของท่านอาจารย์โกสันลาปีวงวัดมหาวิสุทธารามจังหวัดมันทะเลท่านศึกษาคัมภีร์ปฐรูปสิทธิและคัมภีร์ปฐวิจารณ์ในขณะนั้นเกิดสงครามโลกครั้งที่2จังหวัดมันทะเลเป็นจุดเป้าหมายในทางยุทธศาสตร์เพราะเป็นเมืองหลวงอันดับ2รองจากกรุงย่างกุ้งดังนั้นท่านจึงย้ายจากจังหวัดมันทะเลไปสู่จังหวัดโมไลได้ศึกษาคัมภีร์อภิธานฉันท์อลังการะเพทจินตาและกัจจายนสาระในสำนักของท่านอาจารย์จันทโชติเจ้าอาวาสวัดสิริโสมารามหมู่บ้านกันจีจังหวัดโมไลนั้นและยังได้ศึกษาคัมภีร์กัจจายนสุตตัทธะวิธีการทำรูปตามในของคัมภีร์กัจจายนะนามปฐมาลาอาคยาตปฐมาลาคัมภีร์พระอภิธรรมต่างๆคือ
คัมภีร์ปารมัตถสรูปเพทนิมาติกา และธาตุคาถารวม5 ปีด้วยกัน จนกระทั่งสงครามโลกสงบ ในสมัยนั้นจังหวัดปะกุกกูและอำเภอเยสโจไม่นิยมสอบสนามหลวงเป็นทางการเพียงแต่ศึกษาเล่าเรียนให้แตกฉานเท่านั้นดังนั้นท่านจึงไม่สนใจเข้าสอบตั้งแต่ครั้งยังเป็นสามเณรเรื่อยมาจนอุปสมบทเป็นพระภิกษุหลังจากสงครามโลกสิ้นสุดลงท่านจึงได้เริ่มสอบสนามหลวงได้ชั้นปฐมแง่ในขณะที่ท่านพำนักอยู่ณวัดสิริโสมารามหลังจากนั้นจึงย้ายไปวัดมหาวิสุทธารามจังหวัดมันทะเลอันเป็นที่พำนักเดิมและสอบได้ชั้นปฐมลัตน์ที่นั้นพระอาจารย์ที่สอนคัมภีร์ต่างๆให้คือท่านอาจารย์โกศลาภิวงศ์พระชาเนยพุทธิ พระสุวรรณโชติภิวงศ์และพระอนันทปันธิตาภิวงศ์หลังจากนั้นท่านย้ายไปอยู่วัดเวยัญพงตาสอบชั้นปฐมจีได้เป็นอันดับ3ของประเทศและสอบชั้นธรรมจริยะได้ในปีต่อมาณสมมานักเรียนวัดเวยัญพงตานั้นสมัยนั้นท่านอาจารย์กัลยาณะเจ้าอาวาสวัดยัญพงตามีชื่อเสียงมากในการสอนคัมภีร์ชั้นธรรมจริยะในเมืองมันทะเลท่านจึงได้ศึกษาเล่าเรียนชั้นธรรมจริยะกับท่านอาจารย์กัลยาณะและในขณะที่ท่านกำลังจะสอบชั้นปฐมจีท่านยังไปศึกษาคัมภีร์ปัฏฐานเป็นพิเศษด้วยที่วัดปฐานารามภูเขาสกอจังหวัดสกอโดยมีท่านอาจารย์อินากาอัครมหาบัณฑิตเป็นผู้สอนท่านสอบคัมภีร์ชั้นธรรมจริยะได้3 คัมภีร์คือปาราชิกะบาลีและอัฏฐกถาสีลักขันธวัคบาลีและอัฏฐกถาธรรมสังคณีบาลีและอัฏฐสาลินีอัฏฐกถาได้รับตราตั้งว่าศาสนทัชธรรมจริยะนอกจากนั้นท่านยังสอบคัมภีร์พิเศษในชั้นธรรมจริยะได้อีกคือคัมภีร์มหาวัคคาธิอัฏฐกถาสังยุตตนิกายอัฏฐกถาและวิพังคาธิอัฏฐกถาจึงได้รับตราตั้งอีกว่าศาสนทัชสิริปาวรธรรมจริยะท่านได้เป็นครูสอนพระปริยัติธรรมในวัดต่างๆเช่นวัดสิริโสมารามจังหวัดมะไลวัดปัตตปินทิการามอำเภอเยสโจและวัดยัญพงตาจังหวัดมันทะเลในเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2500 ทางกรมการศาสนาของประเทศสหภาพพม่าได้นิมนต์ท่านเป็นพระธรรมทูตเพื่อการเผยแผ่พระศาสนาเถรวาทในต่างประเทศท่านจึงได้ย้ายไปอยู่ที่กะบาเอตซึ่งเป็นวิทยาลัยสงฆ์เพื่อการเผยแผ่ธรรมทูตวิทยาลัยศึกษาภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นเพื่อจะไปเผยแผ่พระศาสนาณประเทศญี่ปุ่นเวลานั้นท่านเจ้าคุณพระธรรมคุณาภรณ์เช้าทิตปัญโยประเรียนธรรม9 ประโยคเจ้าอาวาสวัดโพธารามจังหวัดนครสวรรค์มีหนังสือไปถึงกรมการศาสนาแห่งประเทศพม่าขอพระอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในพระปริยัติธรรมเพื่อมาสอนพระปริยัติธรรมที่วัดโพธารามทางกรมการศาสนาแห่งประเทศพม่ารับรองกับท่านว่าเมื่อท่านสอนพระปริยัติธรรมในประเทศไทยได้1 พรรษาแล้วจะส่งท่านต่อไปยังประเทศญี่ปุ่นดังนั้นท่านจึงได้เดินทางมายังวัดโพธารามจังหวัดนครสวรรค์ตามที่กรมการศาสนานิมนต์โดยได้เดินทางมาในวันที่31 กรกฎาคม พ.ศ. 2502ในเวลานั้นท่านมีภาระสอนพระปริยัติธรรมแก่พระภิกษุและสามเณรจำนวน200 รูปในวัดโพธารามเมื่อครบกำหนดแล้วท่านเจ้าคุณพระธรรมคุณาภรณ์ได้นิมนต์ให้อยู่สอนพระปริยัติธรรมต่อท่านจึงได้พำนักอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์เป็นเวลาถึง6 ปีในขณะพำนักอยู่ที่นครสวรรค์นั้นทางกรมการศาสนาแห่งประเทศพม่าได้นิมนต์ท่านเพื่อร่วมจัดทำคัมภีร์พจนานุกรมพระไตรปิฎกฉบับบาลีพม่าเล่มที่1และตรวจสอบคัมภีร์ต่างๆในสมัยปัจฉิมฎีกาสังคายนาที่กะบาเอณกรุงย่างกุ้งท่านจึงได้เดินทางกลับประเทศของท่านเป็นการชั่วคราวเพื่อร่วมจัดทำคัมภีร์พจนานุกรมพระไตรปิฎกฉบับบาลีพม่าเล่มที่1และตรวจสอบคัมภีร์ต่างๆมีสุโภทาลังการฎีกาเป็นต้นรวม1 ปีหลังจากที่การสังคายนาพระบาลีอัตถกถาและฎีการวมทั้งคัมภีร์ต่างๆได้เสร็จสิ้นลงแล้วท่านจึงเดินทางกลับมายังวัดโพธารามตามเดิมในขณะนั้นท่านอาจารย์เนมินทะอักมหาบัณฑิตเจ้าอาวาสวัดธรรมโอชราภาพมากแล้วจึงได้มีหนังสือไปถึงกรมการศาสนาแห่งประเทศพม่ามีความประสงค์จะนิมนต์ท่านอาจารย์ธรรมานันทะให้มาเผยแผ่พระศาสนาที่วัดธรรมโอจังหวัดลำปางทางกรมการศาสนาแห่งประเทศพม่าก็ได้มีหนังสือมาถึงท่านดังนั้นท่านจึงย้ายจากจังหวัดนครสวรรค์มาอยู่วัดธรรมโอจังหวัดลำปางในวันขึ้น8 ค่ำเดือน8 พ.ศ. 2508ตรงกับวันที่6 กรกฎาคม พ.ศ. 2508หลังจากที่ท่านมาอายุ
ษที่นี่ได้5 เดือนท่านอาจารย์เนมินทะเจ้าอาวาสวัดธรรมโอก็ได้มรณภาพลงด้วยโรคชราท่านอาจารย์ธรรมานันทะจึงได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดธรรมโอสืบต่อมาท่านได้เริ่มกิจการเผยแผ่พระศาสนาทางด้านพระปริยัติธรรมด้วยการตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมขึ้นในวันพฤหัสบดีแรม2 ค่ำเดือน 6 พ.ศ. 2510 ตรงกับวันที่ 25 พฤษภาคม พ.ศ. 2510 ท่านสามารถก่อตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมให้มีชื่อเสียงขึ้นจนถึงปัจจุบันนี้เพราะศิษยานุศิษย์ของท่านสามารถสอบได้ทั้งแผนกธรรมและแผนกบาลีทุกๆปีเป็นจำนวนมากเนื่องจากการศึกษาพระไตรปิฎกจำเป็นต้องอาศัยคัมภีร์พื้นฐาน4คัมภีร์คือคัมภีร์ไวยากรณ์คัมภีร์อภิธานปทีปิกาคัมภีร์วุตโตไทยและคัมภีร์สุโภทลังการท่านจึงได้ริเริ่มให้มีการศึกษาคัมภีร์พื้นฐานของพระไตรปิฎกทั้ง4คัมภีร์นั้นด้วยการสอนอธิบายและให้นักศึกษาท่องจำคัมภีร์เหล่านั้นพร้อมทั้งจัดพิมพ์เผยแผ่ถึงแม้ว่าท่านจะชราภาพมากแล้วก็ไม่คำนึงถึงตัวท่านเองท่านได้อุตสาหะสั่งสอนศิษย์ให้พยายามศึกษาเล่าเรียนจนได้ผลเป็นที่พึงพอใจซึ่งศิษยานุศิษย์เหล่านั้นก็ได้รับการยกย่องว่ามีความรู้ภาษาบาลีเป็นอย่างดีคัมภีร์ที่ใช้เป็นหลักสูตรในการศึกษาและใช้เป็นคัมภีร์ค้นคว้านั้นท่านอาจารย์ได้มอบหมายให้จัดพิมพ์ไว้รวม20คัมภีร์ด้วยกันคือ 1. กัจจายนะ 2. ปทรูปสิทธิ 3. โมคคัลลานพยากรณะ 4. สัทธนีติสุตมาลา 5. นยาส 6. อภิธาน 7. สุโภทาลังการ 8. ฉัน 9. สุโภทาลังการปุราณดีกา 10. สุโภทาลังการอภินวดีกา 11. คุทสิกขามูลสิกขา 12. ธาตุวัฏสังคหะ 13. เพทจินตา 14กัจจายนะสาร 15 นวาทิโมคคัลลาน 16 พาลาวตาร 17 สังขยาปกาสกะ 18 สังขยาปกาสกะดีกา 19 ประโยคสิทธิ์ 20 วุตโตไทยฉันโทปกรณ์แปลส่วนคัมภีร์ที่ท่านรจนาด้วยตนเองมี4คัมภีร์คือ 1. สำนวนภาษาในพระพุทธศาสนา 2. อุปสัมปทกรรมวาจาวินิจฉัย 3. สังคิตปาติโมกขุเทศวินิจฉัย 4. นันนาวินิจฉัยในเวลาต่อมาจนถึงปัจจุบันพระอาจารย์มหาทิติพงศ์อุตตมปัญโยหรือพระอาจารย์มหาต่วนและวัดจักแดงได้จัดทำตำราเหล่านี้ออกมาเรียบเรียงใหม่และคัดแยกออกมาเพิ่มขึ้นมากมายโดยวัดธรรมโอยังได้นำหนังสือหลักที่ใช้ในสมัยพระอาจารย์ปู่ธรรมานันทะมาสอนโดยเน้นการเรียนแบบดั้งเดิมและมุ่งเน้นความทันสมัยด้วยการเรียนการสอนโดยใช้คอมพิวเตอร์และหนังสือดิจิตอลแบบใหม่ที่ทางพระอาจารย์มหาต่วนและวัดจักแดงได้จัดทำขึ้นการสอนท่านอาจารย์แต่ละท่านมุ่งเน้นจดบันทึกลงในหนังสือดิจิตอลเป็นหลักเพื่อให้ไม่เกิดการสอนซ้ำเพียงแต่จะกลับมาทบทวนเมื่อมีนักศึกษาทั้งภิกษุสามเณรหรือฆราวาสเข้ามาถามในขณะที่นักศึกษาเองท่านอาจารย์ได้เปิดกว้างเมตตาอนุญาตเรื่องอุปกรณ์การเรียนสามารถใช้โน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ตเพื่อไม่ต้องแบกหนังสือหนักๆและจดบันทึกภายในห้องเรียนได้หรือจะยังถนัดในการใช้หนังสือเล่มใหญ่ๆก็สามารถใช้ได้ด้วยบารมีของหลวงปู่ธรรมานันทะทำให้ทางวัดธรรมโอสามารถมีสถานที่พักสำหรับภิกษุไม่ว่าไกลใกล้ผู้ต้องการศึกษาตามหลักสูตรดั้งเดิมทางวัดธรรมโอได้มีที่พักพร้อมสำหรับท่านที่ต้องการศึกษาเล่าเรียนในพ.ศ. 2534 รัฐบาลสหภาพพม่าได้เห็นเกียรติคุณความดีในด้านการเผยแผ่พระศาสนาของท่านอาจารย์ธรรมานันทมหาเถระทางการจึงได้น้อมถวายตำแหน่งอัครมหาบัณฑิตอันทรงเกียรติแด่ท่านพระอาจารย์ธรรมานันทมหาเถระต่อมาในพ.ศ. 2539 มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้น้อมถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมาศักดิ์สาขาพุทธศาสตร์และในพ.ศ. 2540 ท่านพระอาจารย์ได้รับรางวัลเสมาธรรมจักรสาขาการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเพื่อเป็นการบูชาเกียรติคุณความดีของท่านซึ่งจะเป็นทิฏฐานุคติอันดีงามแก่เหล่าพุทธบริษัททั้งหลายสืบต่อไปนรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกากด Subscribe ติดตามคอมเมนต์มีข้อสงสัยเรื่องใดต้องการให้นำเสนอเรื่องใดเสนอกันเข้ามาที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ